ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆเรียนรู้ในสมเด็จวัดระฆังนะครับว่าผมสืบทราบได้ยังไงว่าเราจะตรวจสอบยังไงมีการค้นพบประวัติจากอะไรบ้างนะครับแล้วก็สืบหาที่ไปที่มาจากวัสดุอะไรบ้างที่บ่งบอกความแท้จริงของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่ทันสมเด็จโตจริงๆนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอแชร์ไปก่อนไมค์เสียงดังฟังชัดดีนะครับใครตั้งคำถามอะไรเข้ามาสามารถตั้งคำถามได้เลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นทุกคนสามารถตอบโต้ได้สวัสดีครับพี่เขมชาตินะครับเริ่มต้นผมจะวันเนี้ยจะทำคลิปก็คือมันก็เหมือนคลิปรีรันนะครับที่เคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเครื่องมือที่ผมใช้ณตอนนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ชัดมากๆมากกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วสามารถที่จะให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้อย่างชัดเจนนะครับวันนี้จะมาศึกษาเกี่ยวกับการสืบค้นและการค้นหาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับว่าเราจะดูยังไงจะหาประวัติจากอะไรบ้างที่รู้จริงที่สามารถพิสูจน์ทราบได้จริงๆไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่านะครับขอปรับฉากข้างหลังหน่อยเหมือนแบบมันป่องๆ โอเคเรียบร้อยนะครับเริ่มต้นจากพระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเรื่องพิมพ์เราจะไม่พูดถึงว่าจะมีลักษณะยังไงบ้างแต่เราจะไปดูที่เนื้อกายภาพเลยนะครับแล้วอย่างบางคนเข้ามาดูที่ผมบอกแล้วสามารถตั้งคำถามได้ตลอดเวลานะครับนี่ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับในกล้องเพื่อนๆเห็นมวลสารหรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนี่คือภาพจากด้านหลังนะครับ ต่อไปเราไปดูที่กล้องกำลังขยายสูงผมขอปรับแสงนี่นะครับเห็นกันชัดไหมครับเรามาดูอ่ะผมจะอธิบาย
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะอธิบายเรามาดูกายภาพองค์แรกนี้ก่อนนะครับในเมื่อพระสมเด็จทุกองค์เนี่ยข้างหลังเป็นหลังเรียบๆข้างหน้าเป็นรูปองค์พระนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะบ่งบอกปีที่ผลิตได้ชัดเจนถูกไหมครับการศึกษาพระสมเด็จในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้แต่การคาดคะเนจนมาถึงปัจจุบันก็คาดคะเนนะครับอาจจะแบบมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็คือผมก็บอกตรงๆว่าอยู่ในคำว่าคาดคะเนแต่คำว่าคาดคะเนเนี่ยมันควรที่จะมาพร้อมกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริงถูกไหมครับถ้าเกิดมาพร้อมกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างอืมและจะสืบค้นจากอะไรนะครับผมก็บอกแล้วว่าอย่างคลิปที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับที่เราสืบทราบองค์แรกก็คือเนื้อชันหมากนะครับเพราะเนื้อชันหมากจะเป็นเนื้อที่ปลอมแปลงยากมากที่สุดนะจะมีอาจารย์ท่านใดที่บอกว่าปลอมแปลงง่ายที่สุดนะผมบอกเลยคุณไปสั่งโรงงานมาได้เลยปลอมแปลงเนี่ยยากมากที่สุดนะครับแล้วก็กายภาพในการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอย่างเนื้อชันหมากเนี่ยเราทำมาจากอะไรมันทำมาจากพืชซึ่งพืชเนี่ยสามารถที่จะเข้าเครื่องตรวจคาร์บอน14ได้ง่ายนะครับแล้วคนที่บอกว่าเนื้อชันหมากปลอมนะครับถ้าเกิดเข้าเครื่องแล้วเครื่องปรากฏมีสัญญาณอายุขึ้นมาเกิดขึ้นจะทำอย่างไรนะครับเพราะเราบอกแล้วว่าเนื้อชันหมากเนี่ยมันทำมาจากพืชซึ่งซากพืชซากสัตว์คาร์บอนที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์เหล่านี้มันสามารถค้นหาอายุได้ถูกไหมครับแล้วผมก็บอกแล้วว่าผมพิสูจน์ทราบมาเยอะมากหลายขบวนการแล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันถึงกล้าเปิดเป็นมาตรฐานแล้วกำหนดเป็นมาตรฐานของบริษัทอย่างชัดเจนนะครับว่าแนวแบบไหนที่พระส่วนแบบไหนมีมวลสารองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะสามารถที่จะออกใบรับรองได้ว่าเป็นพระที่สร้างทันสมเด็จโตนะครับที่ผมเอามาเนี่ยเริ่มต้นองค์นี้ก่อนก็คือเป็นพระยุคกลางนะครับคำว่ายุคกลางเนี่ยก็คือตั้งแต่2,400เป็นต้นไปนะครับจนถึงยุคปลายเนี่ยยุคเนี้ยพิสูจน์ทราบไม่ใช่เรื่องยากแต่ยุคต้นอาจจะพิสูจน์ทราบยากนิดนึงต้องดูความเก่าให้เป็นก่อนนะครับแล้วก็ดูขบวนการผลิตวิเคราะห์ขบวนการผลิตที่ผมมาวันนี้ผมจะสอนให้เพื่อนๆคือรู้จักคำว่าวิเคราะห์เบื้องต้นให้ก่อนนะครับโดยที่เพื่อนๆมีแค่กล้องหรือมีแค่กล้อง 10x อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับทุกๆคนถ้าเกิดใครตั้งคำถามอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็จะสลับหน้ากล้องอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆดูได้เห็นไหมครับก็จะมีตั้งคำถามมาอย่างพี่เขมชาตินะครับกล่าวสวัสดีครับพี่ตีนะครับคุณปรัชญานะครับสวัสดีครับผมคุณโรมนะครับสวัสดีครับคุณณรงค์ทองศรีสวัสดีครับผมสามารถใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้นะครับ แล้วเดี๋ยวใครตั้งคำถามอะไรเนี่ยผมก็จะตอบคำถามเหมือนกับเอ่อคลิปเนี่ยเป็นเหมือนเป็นคลิปที่เราพูดคุยกันตอบถามกันมาในไลฟ์สดได้นะครับอ่ะพอเรามาดูพระองค์นี้ปุ๊บเราก็จะเห็นสารประกอบส่วนประกอบต่างๆนะครับนี่ถ้าเกิดเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเลนหรือไม่เปลี่ยนเลนก็ได้ขยายเพื่อจะดูมวลสารในองค์พระมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อลูกอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับการเรียนรู้ตั้งแต่เบสิกเลยนะครับเบสิกคือผมจะเอาประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเข้ามาให้เรียนรู้ก่อนนะครับเริ่มต้นจากที่
ผมบอกแล้วว่าผมจะเริ่มต้นจากเนื้อชั้นหมากจะเป็นพระเนื้อชั้นผากองค์นี้นะครับที่ข้างหลังมีหลังตารัญจกรรัชกาลที่ 4หรือเป็นหลังเหรียญกระสาบที่เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาครั้งแรกในประเทศไทยนะครับหลังจากที่เรามีโรงกระสาบอยู่ในประเทศไทยแล้วเมื่อปีพศ2401นะครับประวัติศาสตร์นี้ผมอ้างอิงจากอะไรนะครับสวัสดีครับคุณบัญชาก็อ้างอิงจากหนังสือเหรียญกระสาบเดี๋ยวผมขยายกล้องนี่หนังสือเหรียญกระสาบไทยนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกที่นะครับพิมพ์ไปในนั้นได้เลยว่าเหรียญกระสาบไทยนะครับแล้วอ่ะที่เราจะนำมาศึกษาก็คือที่ผมบอกแล้วว่าหลังตารอสี่แล้วผมก็มีเหรียญกระสาบหลังตารอสี่อันนี้ไว้ด้วยนะครับขอย่อขนาดกลับมาเท่าเดิมก่อนทีนี้อ่ะผมก็บอกแล้วว่าเรามารู้ประวัติอย่างอันเนี้ยเป็นเนื้อชันหมากนะครับแล้วผมจะเทียบกับตรารอสี่ซึ่งเป็นเหรียญ2 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวางเหรียญให้ดูเหรียญเปลือยก่อนอันนี้คือเหรียญเปลือยนะครับสวัสดีครับพี่บุญธรรมแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับแล้วคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าเอ่อไลฟ์สดการไลฟ์สดเนี่ยผมจะอัดเป็นวิดีโอลงไปในยูทูบด้วยนะครับนั่นหมายถึงเวลาเพื่อนๆตั้งคำถามเข้ามาเนี่ยสามารถตั้งมาได้เลยนะครับแล้วใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อทักท้วงอะไรก็สามารถตั้งเข้ามาในกระทู้สดได้เลยนะครับอืม อย่างองค์นี้เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญกระสาบ2401นะครับหรือเหรียญบรรณาการ2401มีลักษณะมีฟันเฟืองอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เอามาเรียนรู้กับพระสมเด็จที่เป็นเนื้อชันหมากองค์นี้อาจจะเห็นไม่เต็มนะครับเพราะว่าด้วยคุณภาพของกล้องตอนนี้ผมก็สามารถคือทำให้เห็นในมุมขนาดนี้ผมถือว่ากำลังดีนะครับอ่ะพอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บลักษณะมันจะเหมือนกับเหรียญกระสาบถูกไหมแล้วเดี๋ยวผมไปวางตำแหน่งมันเท่ากันนะครับมันหดตัวลงไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเนื้อชันหมากเนี่ยจะมีการหดตัวตามธรรมชาติอยู่แล้วเวลาที่มันวัสดุแห้งนะครับแต่ให้เพื่อนๆสังเกตผมเอาองค์เนี้ยเข้ามาให้ศึกษาเพราะว่าอะไรอืม จากที่ผมจิ้มเนี่ยเห็นไหมบริเวณเนี้ยจะเป็นขอบบล็อกอีกทีหนึ่งลักษณะจะเป็นขอบปิ้นขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วตรงเนี้ยคือฐานนะครับแล้วก็จะเป็นตัวตราลัญชกรถูกไหมครับนั่นหมายถึงพระองค์นี้ใช้บล็อกในการปั๊มเหรียญกระสาบเหรียญนี้เอามาสร้างพระองค์นี้นะครับ
นั่นหมายถึงนี่เราสามารถที่จะรู้ที่ไปที่มาของประวัติที่มีความเกี่ยวโยงสามารถเชื่อมโยงไปหาอดีตได้คุณไนนะครับบอกเป๊ะเลยครับชัดเจนครับขอบคุณครับยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะเข้าเครื่องมือที่ลึกกว่านี้นะครับอันเนี้ยเกริ่นนำก่อนแล้วเนี่ยที่ผมบอกแล้วว่าลักษณะแล้วก็เหรียญองค์เนี้ยมันไม่ใช่เหรียญจมนี่คือตราที่ลอยขึ้นมานะครับแล้วหน้าเหรียญเป็นรูปพระแสงจักรหลังเหรียญเป็นรูปช้างเผือกเราหรือช้างในพระแสงจักรนะครับมาดูอีกองค์หนึ่งอันนั้นเป็นด้านหน้าเหรียญนะครับนี้เป็นหลังเหรียญนี้เป็นหลังเหรียญนะครับลักษณะจะเป็นตัวยุบลงไปนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านหลังเหรียญพอเพื่อนๆเห็นแล้วว่าคลิปเมื่อกี้ช่วงต้นจะเป็นรูปชดานะครับแต่หลังเหรียญเป็นรูปช้างในพระแสงจักรนะครับเดี๋ยวคัดกันโอเคนี้เป็นรูปช้างในพระแสงจักรนะครับแล้วจะเป็นยุบลงไปไม่ได้นูนขึ้นมานั่นหมายถึงลักษณะบล็อกจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียมีบนและล่างถูกไหมครับตัวบนจะเป็นตัวที่ปั๊มจากด้านบนแล้วปั๊มตัดลงมานะครับแล้วตัวล่างจะเป็นจะเป็นนูนสูงใช่ไหมครับปั๊มออกมาเป็นลักษณะเหรียญนะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ประวัติจริงๆนะครับบล็อกตัวเนี้ยบล็อกที่ใช้ในการปั๊มเหรียญ2 บาทเนี่ยปัจจุบันยังมีอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยอยู่ที่อังกฤษนะผมเคยเปิดค้นหาประวัติอยู่ที่เอ่อพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของอังกฤษนะครับตัวบล็อกมีรูปลักษณ์ที่เป็นฟันเฟืองชัดเจนนะพอเรารู้การสืบค้นที่ไปที่มาแล้วนะครับมาดูในกล้องกำลังขยายสูงที่ผมบอกแล้วว่านี่มีลักษณะฟันเฟืองเห็นไหมครับแล้วผมเอาเหรียญไปวางณตำแหน่งเดียวกันฟันเฟืองยังตรงกันอีกนะครับไม่ใช่ไม่ตรงพอเรารู้ประวัติอย่างนี้แล้วผมถึงบอกว่าผมถึงเอาเนื้อเหล่านี้เข้ามาศึกษาก่อนเพราะ1ข้อแรกเลยที่เราเอาเข้ามาศึกษาเศษซากพืชซากสัตว์สามารถที่จะตรวจสอบค้นหาอายุได้ชัดเจน
นะครับด้วยเครื่องของเครื่องคาร์บอน14นะฮะ2การปลอมแปลงเนื้อชั้นหมากไม่ใช่ปลอมง่ายๆนะครับคุณจะเร่งอบยังไงเร่งอบให้เนื้อชั้นหมากมีปฏิกิริยาการเซตตัวเนี่ยถ้าเกิดเร่งด้วยความร้อนสูงเนื้อไหม้นะครับไหม้ตรงไหนในเมื่อตัวองค์พระเนื้อชั้นหมากส่วนใหญ่ประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุนั่นหมายถึงประกอบด้วยเส้นใยซากพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นใยหมากใบพลูอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในเนื้อนี้ชัดเจนนะฮะตรงคอลำคอเนี่ยจะเห็นเปลือกหอยที่เกิดจากการโขกตำไม่ละเอียดนะครับก็จะมีเศษหลงเหลือให้เราได้เห็นเห็นไหมฮะแล้วอ่าเศษซากพืชก็คือเส้นเสี้ยนหมากนี่บริเวณใบหน้าเห็นชัดเจนไหมครับนี่คือเศษซากพืชนะครับที่อยู่ในองค์พระแล้วเม็ดสีดำๆประกอบด้วยอะไรเม็ดสีดำนี้ก็คือแร่เฮมาไทต์นะครับหรือในอดีตสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นเหล็กไหลนะครับแต่ปัจจุบันเราใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบก็คือแร่เฮมาไทต์นะฮะพอเราทราบประวัติจากองค์นี้อย่างชัดเจนแล้วองค์ต่อมาที่ทุกคนเล่นหากันอยู่ก็คือที่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยถูกไหมครับแต่ผมจะเอาเนื้อปูนเปลือกหอยตรงนี้จะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยและจะมีมวลสารแน่นเลยใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าแน่นเลยนี่คือปูนเปลือกหอยที่ถูกสร้างในวาระการสร้างก็คือ2403เพราะอะไรทำไมผมถึงทราบว่าองค์นี้สร้างในปี2403นะครับข้างหลังจะเป็นเหรียญ4บาทผมจะเอียงนะลักษณะจะเป็นเอ่อเหรียญ4บาทนะครับตามในหนังสือ2403ก็คือเหรียญนี้เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญจริงแต่เหรียญที่ผมเอามาให้ศึกษาเหรียญนี้นะครับเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปลอมเพราะว่าเหรียญจริงผมหาเอาคืนเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญเนี้ยที่ได้มาเนี่ยเป็นเหรียญปลอมนะครับแต่เหรียญปลอมก็ถูกถอดออกมาจากเหรียญแท้นะครับซึ่งมีขนาดเดียวกันกับที่ปรากฏบนหลังพระสมเด็จนะแล้วประเด็นคือที่ผมบอกว่าเป็นตราเดียวกันอ่ะ
ผมเอียงเหรียญจะเห็นเป็นตรานูนขึ้นมานะครับเห็นใช่ไหมครับอ่าพอเรามาดูอย่างนี้ปั๊บองค์นี้เรามีปีที่ชัดเจนนะครับ2403แล้ว2403เนี่ยทันสมเด็จโตแน่ๆถูกไหมครับพอมาดูปุ๊บเราก็ไปดูในประวัติของท่านตรียมบวายหรือว่าประวัติที่มีบรมครูต่างๆที่ทำประวัติทิ้งไว้ให้เราท่านก็จะกล่าวทุกท่านก็จะกล่าวออกมาบอกว่าหรือว่าเซียนปัจจุบันจะกล่าวมาว่าต้องมีส่วนประกอบของดินกำแพงหรือพระซุ้มกอพระซุ้มกอก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมีลักษณะที่เป็นสีส้มเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นดินเผาอ่าพอมาดูองค์นี้ปุ๊บส่วนประกอบขององค์นี้เราก็จะเห็นมวลสารหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่เป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้เพื่อนๆรับทราบว่าสีเขียวแต่ละเขียวเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีองค์ประกอบอะไรเราสืบค้นมาจากอะไรนะครับให้ดูก่อนนี่นี่คือกายภาพพระเครื่องที่ผ่านการเวลามาจริงๆนะครับมีใครจะตั้งคำถามอะไรสามารถตั้งมาได้เลยนะครับนี่คือกายภาพที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่คือแคลไซต์นะอ่าจะขยาย อยากดูซุ้มกอให้เห็นชัดๆพอเราขยายมาก็จะเห็นเม็ดสีเขียวๆจุดสีเขียวๆเยอะแยะมากมายนะครับสีเขียวๆมาจากอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมามีอันแรกก็คือพระเนื้อแร่รัตนชาติที่เป็นสีเขียวหรือในอดีตที่เราบอกว่ามันเป็นเนื้อหยกนะครับแล้วเซียนหลายๆคนก็ตีพระเหล่านี้เป็นพระลิเกบ้างเป็นพระที่ไม่มีวาระการสร้างบ้างนะครับแล้วเวลาตรวจไปตรวจที่สถาบันอัญมณีผมก็ส่งตรวจมาแล้วนะครับมันเป็นแร่ธรรมชาติแต่เขาก็ระบุมาเป็นแร่ควอตซ์นะครับเราก็ควอตซ์ก็คืออยู่ในกลุ่มที่เป็นหินธรรมชาตินะครับแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับหินอื่นๆไม่สามารถจะรักษาความเย็นในตัวได้แต่พระองค์นี้พระที่เป็นเนื้อแร่รัตนชาติผมจะบอกว่าเป็นเนื้อแร่รัตนชาตินะครับจะไม่พูดถึงว่าเป็นเนื้อหยกเพราะว่าผลตรวจที่ผมออกมาแล้วเนี่ยมันมีบางองค์ที่มีคนเคยไปตรวจเขาก็ระบุออกมาว่าเป็นหยกนะครับบางองค์ก็ระบุว่าเป็นควอตซ์แต่ผมไม่หายข้อสงสัยแล้วเพราะว่าอะไร คือในสมัยก่อนเวลาเขาทำพระเนื้อที่เป็นเนื้อแร่รัตนชาติเนี่ยเขาจะมีการลงรักปิดทองและการลงรักปิดทองผมก็ไม่รู้ว่าเขาลงรักปิดทองไปเพื่ออะไรนะครับแล้วแต่ว่าสารปนเปื้อนมันเข้าไปเกาะพอเข้าไปเกาะปุ๊บเวลาเขาเข้าไปเอาเข้าเครื่องนะครับก็จะเจอสารปนเปื้อนเหล่านี้แล้วก็จะตีเป็นไดไดเป็นไดนะครับไดเจด natural dye นะครับก็คือเป็นการทำสีผ่านการทำสีมานะครับเราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องเถียงเขาแต่ว่าวันนี้ผมก็บอกแล้วว่าเราพิสูจน์มาจนเยอะหมดแล้วแล้วก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผมไปทำการตรวจสอบมาหลายๆที่หลายๆแหล่งมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเรามาดูนี่เนื้อปูเปลือกหอยก็มีส่วนประกอบต่างๆถูกไหม
เอามาเทียบกับเหรียญที่เป็นเหรียญกระสาบนะครับ ก็เหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญเลียนแบบเพราะอะไรทำไมผมถึงมั่นใจว่าเป็นเหรียญเลียนแบบนะครับผมเคยเห็นเหรียญแท้มาแล้วแต่มันไปหาซื้อมาอันนี้ก็เป็นเลียนแบบแม่เหล็กดูดนี่ดูดตึ๊บเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เห็นไหมครับแม่เหล็กดูดเลยแต่ถ้าเหรียญแท้อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับแม่เหล็กจะไม่ดูดไม่ทำปฏิกิริยาใดๆเลยกับแม่เหล็กนะครับทั้งที่เป็นโลหะขาวเหมือนกันแต่องค์นี้นี่ดูดแรงมากเรารู้จักวิธีการสืบค้นมวลสารนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อด้วยการสืบค้นมวลสารและเราดูกายภาพเนี่ยก็บอกแล้วว่าการที่เราดูเวลาเข้ากล้องมันรู้สึกมีความฉ่ำนวลเพราะมันเกิดปฏิกิริยาระหว่างแคลไซต์ที่มันเกิดขึ้นนะครับอ่าไปดูรีรันคำว่าดูของเก่าการดูของเก่าดูและรู้สึกยังไงนะครับวัสดุชิ้นแรกที่เอามาให้เพื่อนๆศึกษาก็คืออันนี้จะเป็นฟอสซิลปูนี่นะครับอันนี้คือฟอสซิลปูนี่ตรงนี้คือกระปิ้งนะครับบริเวณนี้คือขาปูที่หลุดออกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้คือตาปูนะครับนี่คือปูที่ตายนานแล้วจนกลายเป็นหินแล้วโครงสร้างของกระดองปูก็คือแคลเซียมนะครับพระสมเด็จที่สร้างมาจากปูนเปลือกหอยก็คือปูนเปลือกหอยที่ได้จากแคลเซียมจากเปลือกหอยนะครับแต่อันนี้คือมีตายมานานแล้วนะครับนี่คือของเก่าจริงๆพอเรารู้ว่าอันนี้คือของเก่าจริงๆเราก็มาดูด้วยกายภาพที่เป็นกล้องกำลังขยายสูงเราก็จะเห็นผลึกของแคลไซต์ถ้าเกิดเพื่อนๆยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมให้ดูตำแหน่งตรงที่เห็นชัดๆนี่เห็นชัดไหมครับถ้าเห็นชัดเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูตรงที่เป็นเกล็ดแหลมๆนี่นะครับขยายลงไปอีกนี่คือเกล็ดของแคลไซต์นะครับที่มีอายุเป็นหมื่นปีนะฮะแล้วเวลาเราพอเราเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยจากถ้าดูด้วยสายตาปกติพอดีผมอัดแสงเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ดูฉ่ำเพราะว่าแคลไซต์เนี่ยที่พระสมเด็จทุกองค์ในประวัติทุกคนจะรับรู้ดีว่าเวลาส่องมันจะหนึกนุ่มนวลตานะครับแต่ไม่มีใครสามารถอธิบายด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ได้ว่ามันหนึกนุ่มนวลตาเพราะอะไรแต่ผมสามารถอธิบายได้ เพราะว่าการหนึกนุ่มนวลตาเนี่ยมันก็คือเป็นผลึกของแคลไซต์ที่เกิดปกคลุมอยู่ในองค์พระเรียบร้อยแล้วเพราะอะไร1คือสูตรทางเคมีของแคลไซต์เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง CaCO3 Ca ก็คือแคลเซียม Co ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ O ก็คือออกซิเจนนะครับ2ตัวนั้นมันอยู่ในรูปแบบของก๊าซมันจับต้องไม่ได้มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่เรารู้ว่ามันมีจริง นะครับตัวแรกก็คือออกซิเจนตัวที่2ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่ง2ตัวเนี้ยมันไปทำปฏิกิริยา
กับตัวแคลเซียมได้อย่างไรนะครับผมให้นึกภาพง่ายๆนมผงสูตรทางเคมีของนมผงก็คือแคลเซียมนะครับแล้วแคลเซียมเนี่ยถ้าเกิดนมผงที่อยู่ในกระป๋องไม่โดนอากาศนะครับเราตักออกมายังคงลักษณะเป็นผงอยู่ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเอาออกมาทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันกลับกลายเป็นก้อนเพราะว่าอะไรมันโดนความชื้นภายในอากาศและความชื้นภายในอากาศเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างมันมีทั้งก๊าซออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนแต่หลักๆก็คือออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของเรานะครับสองตัวนี้อยู่ในชั้นบรรยากาศแล้วพระสมเด็จที่ถูกสร้างมา100กว่าปีเกือบ200ปีขอบคุณครับคุณพรมพคุณพรพรมนะครับบอกว่าชัดเจนนะครับสวัสดีครับคุณลุงมหาสวัสดีคุณสุรเดชด้วยนะครับสวัสดีคุณเขตด้วยนะครับชัดเจนครับขอบคุณครับมาต่อกันที่กายภาพนะครับอันนี้คือกายภาพที่เราได้จากปูแล้วก็ผมพูดถึงเรื่องสูตรทางเคมีไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันมีความเกี่ยวโยงทั้งหมดแล้ววัตถุชิ้นแรกมันอายุห่างจากพระสมเด็จเยอะมากถูกไหมเราก็ยังรู้อะไรอาจจะแบบมันอาจจะแบบยังห่างกับพระสมเด็จอยู่ชิ้นต่อมาผมจะเอาชิ้นนี้ให้เพื่อนๆได้ศึกษานั่นก็คือไม้กลายเป็นหินนะครับเข้ากล้องใหญ่ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดเปล่านะอันเนี้ยคือไม้กลายเป็นหินนะครับจะเห็นเป็นเส้นๆแล้วข้างในเนี่ยเห็นป่ะจะเป็นชั้นตรงกลางจะเป็นคาร์บอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเปลือกภายนอกอันนี้คือวัสดุที่เก่าจนกลายเป็นหินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูที่กล้องกำลังขยายสูงเห็นไหมครับก็จะมีความฉ่ำนวลขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะนี่คือของเก่าจริงๆนะครับจะเห็นผลึกแคลไซต์เล็กๆระยิบระยับอยู่ภายในเนื้อนะครับแล้วในเมื่อนี่คือสอนให้วิธีให้ดูของเก่าจริงๆก่อนต่อไปเราก็ต้องหาวัสดุเทียบเคียงกับพระสมเด็จนะครับนั่นหมายถึงวัสดุที่คล้ายกันนะคำว่าคล้ายกันนั่นหมายถึงอะไรโครงสร้างทางเคมีประกอบด้วยแคลเซียมนะครับผมก็บอกแล้วว่าผมได้ตัวอย่างที่มาจากยอดเจดีย์องค์พระปูนที่ได้จากการกระเทาะกระเบื้องบนยอดเจดีย์องค์พระแล้วปูนเนี่ยสมัยก่อนไม่ได้ใช้ปูนที่ได้จากการเผาหินปูนนะครับหรือว่าการเผาหินแปรเพราะว่าปูนที่เอามาใช้ผมโตมากับวัสดุชิ้นนี้ผมโตมากับงานปูนเพราะที่บ้านผมขายวัสดุก่อสร้างนะครับผมถึงเข้าใจดีแล้วก็ผมไปศึกษาโรงงานปูนเนี่ยมาตั้งแต่เด็กนะฮะปูนที่แคลเซียมที่มาทำปูนเป็นปูนซีเมนต์ได้เนี่ยบนโลกใบนี้มีอยู่2อย่างอย่างแรกคือแคลเซียมที่ได้จากเปลือกหอยนะครับอย่างที่2คือแคลเซียมที่ได้จากหินปูนนะครับแล้วอย่างปูนซีเมนต์เนี่ยในประเทศไทยถูกนำมาใช้ครั้งแรกในรัชกาลที่5นะครับในอดีตที่ผ่านมายุคทราวดีอะไรก็แล้วแต่บริเวณใกล้เคียงกับวัตถุโบราณต่างๆนะครับจะเห็นบรรดาซากปลาดาวซากปะการังซากเอ่อเปลือกหอยนะครับเขาเอาแคลเซียมเหล่านั้นมาเผาและเอามาทำเป็นปูนซีเมนต์นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อผมเพื่อนๆไปหาเปลือกหอยนะครับที่ไหนมาก็ได้เอาเปลือกหอยที่ได้จากเอ่ออะไรหอยนางรมก็ได้ชิ้นใหญ่หน่อยหรือหอยแครงอะไรเงี้ยได้หมดนะครับเ
เพื่อนๆเอามาเผาประมาณสัก15นาทีเอาน้ำค่อยๆหยดลงนะครับเผาให้มันแดงเลยแล้วพอปูนมันเริ่มไอคายออกซิเจนออกไปจากแคลเซียมแล้วเพราะว่าที่เราเอาความร้อนเข้าไปเผาเพื่ออะไรเพื่อไล่ออกซิเจนในเนื้อออกนะครับไม่ได้เผาให้มันสลายตัวแต่เผาเพื่อให้ออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สลายตัวออกไปนะครับ เพราะเวลาเราเผาเนี่ยวัสดุทุกอย่างที่ประกอบด้วยน้ำเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีออกซิเจนแฝงอยู่ในตัวเวลาเราเผาวัสดุเหล่านี้จะเห็นเป็นไอน้ำหรือควันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็นั่นน่ะคือการเผาก็คือการใช้ความร้อนสูงในการแยกตัวระหว่างวัสดุกับออกซิเจนออกเดี๋ยวเอาหน้าพระลงด้วยดีกว่าเพื่อนๆจะได้แบบเห็นแล้วก็พิจารณาไปด้วยที่ผมบอกแล้วว่ามันก็จะมีออกซิเจนเป็นหลักถูกไหมครับแล้วเวลาเราเอาน้ำเข้าไปค่อยๆหยดเนี่ยจนแปรสภาพจากเปลือกหอยกลายเป็นปูนซีเมนต์นะครับหรือแคลเซียมหายเดี๋ยวก่อนแคลเซียมมอนอกไซด์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีแคลเซียมไฮคาร์บอเนตไฮคาร์บอเนตก็คือแคลเซียมที่ถูกความร้อนเผาออกไปนะจะเป็นไฮคาร์บอเนตนะครับแล้วก็แคลเซียมไฮดรอกไซด์ไฮดรอกไซด์ก็คือจะเป็นการเอาน้ำเข้ามาผสมก็จะเป็นปูนซีเมนต์นะครับแล้วพอเกิดปฏิกิริยาเหล่านี้มันถึงแบบทำให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆตามธรรมชาติในการงอกหรือการเกิดผลึกต่างๆบนพื้นผิวนะครับไม่ใช่คำว่าแป้งโรยพิมพ์ ถ้าเกิดแป้งโรยพิมพ์ยังอยู่ได้โลหะมันก็มีออกซิเจนเป็นส่วนประกอบนะครับแล้วค่าสนิมต่างๆค่าออกไซด์ต่างๆบางคนบอกว่าผมอธิบายผิดนะครับตัวแคลเซียมผมไปเรียกว่าออกไซด์ออกไซด์มันก็คือแปลง่ายๆก็คือคราบสนิมหรือว่าคราบที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างออกซิเจน ออกไซด์มันประกอบด้วยออกซิเจนนะครับไอคนที่คอยโจมตีผมเนี่ยผมแบบบอกว่าให้ผมไปศึกษาใหม่ให้คุณนะมาศึกษาแล้วผมก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดคิดว่าผมไม่แน่จริงนะคุณส่งเรื่องนะครับแล้วก็เอ่อส่งหมายมาให้ผมเลยนะให้ผมไปชี้แจงได้หมดเพราะผมจะได้รู้ด้วยว่าผมสู้กับใคร นะผมแบบไม่ได้แบบมานั่งแบบไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรเลยผมเจอนักวิชาการมาเยอะมากกว่าคุณผมเจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมถ่ายทอดให้ทุกคนสืบค้นอย่างพระที่ผมเอามาขึ้นทะเบียนเนี่ยมันไม่ใช่พระผมโดยตรงเป็นพระของทุกคนที่ถือครองเอาไว้ตั้งแต่อดีตนะครับแล้วเราก็เอามาวิเคราะห์สืบทราบแยกส่วนประกอบและเอามาทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้อย่างชัดเจนนะครับมาต่อไปก็ที่เราพูดถึงเอ่อกายภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่างบางคนก็ยังไม่เห็นกายภาพภายในนะครับแล้วที่ผมบอกแล้วว่ามันจะมีส่วนประกอบพระสมเด็จทุกองค์ที่ผ่านมาตรฐานของผมแม่เหล็กต้องดูดติดเป็นอันดับแรกๆก่อนนะครับส่วนที่ไม่ติดผมจะแยกเป็นมันจะมีอยู่2ยุคต้นนะครับจะไม่ติดแล้วก็หลังยุคปลายหลังยุคปลายก็คือหลังสมเด็จโตท่านมรณภาพไปแล้วไม่ติดนะครับทำไมถึงบอกว่าไม่ติดมันจะมีพระบางขุนพรหมบางส่วนที่บรรจุทีหลังเนื่องจากมวลสารหลักหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับวาระหลังสุดก่อนสมเด็จโตมรณะวาระหลังสุดมวลสารจึงน้อยกว่าวาระแรก
ที่ทำแล้วบรรจุกุเข้าไปก่อนในชั้นแรกๆนะครับแล้วบรรจุกุเข้าไปก่อนชั้นแรกๆในบางขุนพรหมแม่เหล็กดูดติดนะครับถ้าไม่เชื่อผมก็บอกแล้วว่ามีวัสดุในการของเพื่อนๆที่เอามาตรวจสอบและขึ้นทะเบียนทิ้งไว้เป็นหลักฐานเพราะผมต้องเก็บเป็นหลักฐานการเก็บเป็นหลักฐานไม่ใช่คำว่าความจำคุณเอาความจำมาใช้กับ กระบวนการพิสูจน์ทราบไม่ได้คุณต้องจดบันทึกคุณต้องทำบันทึกนะครับและการทำบันทึกของผมที่ดีที่สุดก็คือการขึ้นทะเบียนพระเครื่องนะครับในเมื่อเรามีการศึกษาอย่างชัดเจนอย่างท่องแท้แล้วกระบวนการที่ดีที่สุดก็คือการนำวัสดุมาถ่ายอัตลักษณ์และเก็บอัตลักษณ์เอาไว้นะครับอืม มาดูองค์ต่อมาที่ผมบอกแล้วว่าอย่างบางคนเนี่ยเห็นที่เป็นเนื้อสีเขียวเขียวนี้มันมาจากอะไรบางคนก็บอกว่ามาจากดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดสระอะไรก็แล้วแต่นะครับในเมื่อพระที่เป็นสีมีไหมก็มีแต่ก็ยังที่จะหลบเลี่ยงบาลีนะครับหลบเลี่ยงความจริงว่าหาว่าวัสดุเหล่านี้เป็นของเทียมของทำเรียนแบบของอุปโลกนะครับเมื่อข้างหลังก็มีตราชัดเจนและพระทุกองค์ที่เอามาขึ้นตรงนี้ทุกองค์แม่เหล็กดูดติดหมดนะครับแล้วเวลาเราส่องเข้าไปดูที่เนื้อมวลสารภายใน เห็นไหมก็จะมีสีแดงเม็ดสีแดงนี่ก็คือพระประจำวันที่เป็นสีแดงอีกเอามาใส่เพราะการผลิตมันจะมีพระที่ตัดปีกและไม่ได้ตัดปีกนะครับพระที่ตัดปีกออกไปปีกที่เขาตัดออกมาเขาตัดและทิ้งให้แห้งเอาไว้จนมันแห้งไม่สามารถที่จะเอากลับมาคลุกทำมวนอะไรอ่ะ มันแห้งแล้วมันแข็งอ่ะวิธีการก็คือเอากลับมาแล้วมาทุบแล้วมาผสมเพื่อใส่ในพระรุ่นวาระอื่นๆที่ทำจากหลังวาระที่ทำแรกเริ่มนะครับจึงปรากฏเนื้อมวลสารในพระถัดไปนี่แดงเดี๋ยวพระเนื้อสีแดงให้ดู ขอบคุณครับคุณบางออนนินแสงนี่พระสีแดงเห็นไหมก็จะเห็นองค์ประกอบอย่างผงตะไบทองเนี่ยที่ปรากฏในเนี้ยเอานำมาจากอะไรนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็น DNA เดียวกันกับพระวัดปากบางคำว่าพระวัดปากบางวัดปากบางจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สมเด็จโตท่านทันวาระการสร้างนะครับและการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหล่อชิ้นเดียวหล่อองค์ใหญ่ขึ้นมาได้เลยปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้นะครับตรงที่เขาต้องหล่อมาเป็นชิ้นๆพอหล่อมาเป็นชิ้นๆปุ๊บมีการทำเชื่อมเอาขึ้นไปเชื่อมและรอยเชื่อมต่างๆเนี่ยคุณเชื่อมยังไงให้มันไม่มีนูนให้มันไม่เป็นรอยได้ไหมไม่ได้พอเชื่อมเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นรอยถูกไหมพอมันเป็นรอยปุ๊บสิ่งที่สมัยก่อนมันไม่มีเครื่องเจียนะครับเขาใช้อะไรเจียเขาใช้ติวตะไบในการเจียในการเอ่อฝนเพื่อให้ร่องรอยหรือว่ากระดาษทรายหรือว่าหินอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในการขัดพื้นผิวให้มันสามารถเรียบเนียนได้พอเศษเหล่านี้มันตกลงมาที่พื้นท่านก็ให้คนงานเก็บรวบรวมเอาไว้แล้วเอามาสร้างเอามาใส่ในพระรุ่นถัดๆมาขอบคุณครับคุณสิริกรส่งดาวมาให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีครับอืม เนี่ยหลังก็เป็นหลังตารอ4เหมือนกันมีฟันเฟืองเหมือนกันนะครับอ่าเมื่อกี้ดูเขียวดูแดงไปแล้วเหลืองนี่มันของผมหักแตกแล้ว
แต่มีองค์สมบูรณ์อยู่นะครับผมเอาองค์ที่ระเบิดมาเนี้ยพวกเนี้ยเอามาศึกษาแล้วเอามาบดเพื่ออะไรดูกายภาพภายในนะครับอย่างองค์ที่ชำรุดเนี่ยเราจะเดี๋ยวดูนะอันนี้เนื้อเหลืองในพระสมเด็จเนื้อเหลืองมีไหมก็มีเนื้อเขียวเนื้อแดงก็มีที่ตัดปีกและไม่ตัดปีกนะครับดูกายภาพภายในเห็นผงช็อกนี่คืออะไรนี่คือผงช็อกใช่ไหมแต่พวกบรรดาเซียนทั้งหลายจะบอกว่าอันนี้เป็นผงพุทธคุณทั้ง5ผงปัทมังอิทธิเจตีนิสิงเหแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ผมจะเรียกกลางๆก็คือเป็นผงช็อกและผงช็อกเนี่ยมันมาเยอะแยะได้ยังไงสมัยนั้นสมเด็จพระอาจารย์โตท่านเป็นอาจารย์ที่สอนบาลีในวังหลวงหรือเขตวังหลวงนะครับซึ่งในเมืองหลวงเนี่ยโรงเรียนที่ดีที่สุดก็คือวัดถูกไหมถ้าใครบอกว่าไม่ใช่นะครับผมย้อนกลับไปแค่ประมาณสัก30กว่าปีผมโตมาจากโรงเรียนวัดนะครับผมเรียนมาโรงเรียนวัดไผ่ล้อมนะครับสมัยที่หลวงพ่อคูณท่านยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ท่านเป็นคนบวชให้ผมด้วยผมท่านแน่ๆแล้วก็เป็นคนศึกให้ผมด้วยนะครับแล้วบอกแล้วว่าสมัยก่อนเอ่อตามพื้นที่ชนบทโรงเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นโรงเรียนวัดนะครับและในจังหวัดนครปฐมเนี่ยโรงเรียนวัดก็มีหลายโรงเรียนมากไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดไผ่ล้อมนะครับโรงเรียนวัดวังเย็นโรงเรียนวัดโพงมะเดื่อโรงเรียนวัดสักกระเทียมโรงเรียนวัดบางพระโรงเรียนคือสมัยก่อนเด็กจะต้องเรียนก็คือเรียนอยู่ในละแวกโรงเรียนวัดก่อนที่จะเป็นโรงเรียนของเทศบาลหรือโรงเรียนเอกชนนะครับสวัสดีครับคุณไพรัตน์แล้วก็ผงช็อกเหล่านี้เวลาสมเด็จสมัยก่อนผงช็อกการสร้างผงช็อกสร้างยังไงก็คือสมัยก่อนจะมีแค่ดินสอที่ได้จากการเผาดินนะครับแล้วมาทำเป็นผงช็อกดินเหล่านี้บางคนบอกว่าเป็นดินสอพองดินสอพองไม่สามารถเอามาทำเป็นดินสอได้เอามาทำเป็นช็อกได้แต่เอามาทำเป็นดินสอเพื่อใช้ในการเรียนการสอนเอ่อเอามาขีดเขียนบนกระดานชนวนนะครับด้วยกายภาพของผงช็อกจะมีความนิ่มนะครับจะไม่มีความแข็งเวลาเขียนเอาไปปุ๊บเนี่ยเส้นมันจะแตกมันจะไม่สวยงามไปดูกระดานชนวนถ้าเกิดผู้ใหญ่บางท่านเคยใช้กระดานชนวนจะรู้กายภาพนี้ดีว่าช็อกที่ใช้กับกระดานชนวนแข็งพอๆกับถ้าเกิดปัจจุบันให้เห็นภาพได้ชัดเจนก็คือเหมือนกับไอ้ดินสอขีดเหล็กนั่นน่ะ texture เดียวกันกับไอ้ช็อกที่เขียนในกระดานชนวนเลยครับแล้วพอเขียนมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นร่องรอยที่ถูกขูดพื้นผิวแล้วบางคนบอกเอาดินสอพองมาใส่ไอ้ผงช็อกนี่ทำจากดินสอพองนะครับดินสอพองโดนน้ำก็ละลายแล้วครับถ้าบอกว่าไม่ละลายไอ้ที่คุณเล่นสงกรานต์กันน่ะละลายไหมแล้วขยายไปดูผงช็อกผงพุทธคุณทั้งหลายเนี่ยผมจะบอกแล้วอยู่ในกลุ่มของผงช็อกเห็นไหมถ้าเป็นผงช็อกผงดินสอพองจริงๆนะผงเหล่านี้เวลาโดนสีที่แปลกปลอมนะครับคำว่าสีที่แปลกปลอมด้วยองค์กายภาพขององค์นี้เนื้อหลักเป็นเนื้อสีเหลืองแต่ทำไมผงช็อกยังคงลักษณะเป็นสีขาวอยู่ทำไมสีเหลืองถึงไม่แทรกตัวเข้าไปในผงช็อกนั่นก็หมายถึงว่าผงช็อกมีความแข็งแกร่งมากกว่าเนื้อมวลสารหลักถูกไหมสีมันถึงไม่แบบเข้าไป
เป็นส่วนประกอบในเนื้อเดียวกันได้มันถึงแยกส่วนออกมาชัดเจนนั่นหมายถึงก็บอกแล้วว่าผงช็อกเนี่ยมันมีความแข็งมากกว่าตัวที่เป็นวัสดุเนื้อปูนเปลือกหอยเนื้อปูนเปลือกหอยแล้วก็เอามาผสมสียังเป็นสีเหลืองเลยเห็นไหมครับ ผสมสีแดงก็เป็นสีแดงแต่ทำไมผงช็อกเหล่านี้ยังคงลักษณะสีขาวเอาไว้อยู่ได้นี่คือการสืบค้นของกระบวนการสร้างและก็เนื้อหามวลสารต่างๆนะครับอ่าพอเรารู้ตรงนี้กายภาพรู้หมดก็มาถึงปฏิกิริยาต่อมาที่ผมบอกแล้วว่าแม่เหล็กต้องดูดติดนะครับองค์นี้ผมก็เคยบดมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูเศษพระที่ผมเคยบดมาเรียบร้อยแล้วกับดินเจ็ดป่าเจ็ดโปงไปดูคลิปเก่าๆผมนะอันนี้จะเป็นเนื้อพระสมเด็จที่ผมเคยบดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอขยายให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับในเม็ดเล็กๆก็จะมีปฏิกิริยาของแคลไซต์ทั่วไปหมดแล้วผงช็อกที่เป็นสีขาวๆที่บรรดาเซียนต่างๆบอกว่านี่คือผงพุทธคุณนะครับนี่ผมก็บดมาให้เห็นเดี๋ยวผมขอปรับเห็นชัดเจนไหมครับผงเหล่านี้ก็ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กเหมือนกันซึ่งผมขยายมาตรงนี้ปุ๊บนี่ก็ไม่ใช่เหล็กไหลถูกไหมครับนี่คือผงพระที่ผมบดจากองค์พระจริงๆนะครับต่อไปดูที่ผมบอกแล้วว่าผมได้ตัวอย่างมาจากหลวงพ่อทางภาคอีสานนะครับเคยเอานำดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งดินโป่งนะครับที่เวลาท่านไปเดินธุดงค์ท่านก็จะเห็นดินเหล่านี้แล้วก็เก็บเอามารวบรวมเอาไว้นะครับแล้วก็ท่านเห็นว่าผมตอนที่ผมศึกษาใหม่ๆท่านก็ได้มอบส่วนหนึ่งมาให้ผมได้ศึกษานะครับนี่คือดินโป่งดินโป่งเหล่านี้ก็ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กเหมือนกันนะครับและมีหลายคนสงสัยว่าดินโป่งท่านจะหามาใส่ทำไมนะครับนี่กายภาพของดินโป่งที่โดนบดละเอียดมาแล้วนะดินโป่งท่านหามาใส่สมัยก่อนเรายืนอยู่บนกับคำว่าความเชื่อนี่คือดินโป่งเมื่อก่อนเนี่ยเรายืนอยู่บนกับคำว่าความเชื่อนะครับยืนอยู่บนความเชื่อคือเวลาชาวบ้านหรือหลวงพ่อเดินธุดงค์ไปในป่าชาวบ้านเดินหาของป่าเมื่อก่อนเราอยู่กับป่านะครับชาวบ้านไปเห็นเสือกินดินช้างกินดินคิดว่าเป็นแร่ธนสิทธิ์ไหมครับไปเห็นโลหะที่อยู่ในถ้ำย้อยลงมาลักษณะคล้ายๆโครงสร้างคล้ายๆกับเอ่อการไหลย้อยนะครับการรวมตัวของโลหะซึ่งโลหะเป็นธาตุที่แข็งแต่มันพออยู่ในธรรมชาติมีการแบบลักษณะเหมือนเหล็กที่มันไหลออกมาเขาก็จะเรียกเป็นเหล็กไหลหรือดินโป่งเขาก็จะบอกว่าเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมครับแต่ถ้าปัจจุบันดินโป่งก็คืออะไรดินที่มีความเค็มแต่ในอดีตดินโป่งคือดินที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ไอดินโป่งเนี่ยมันก็เกิดจากบ่อโป่งที่เกิดจากการทับถม
ของซากพืชซากสัตว์นะครับไหลรวมลงมาอยู่ในบ่อนั้นบ่อเดียวจึงมีปริมาณของแร่ธาตุสูงกว่าปกติสวัสดีครับคุณพงศักดิ์อืม พอสูงกว่าปกติก็เนี่ยแหละมันเป็นที่ไปที่มาที่ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กได้นะครับแล้วที่ผมเลือกมาให้ทุกคนศึกษาก็บอกแล้วว่าเราเอาองค์ที่แม่เหล็กดูดติดก่อนเพราะเวลาตั้งคำถามเนี่ยทุกคนเป็นผู้บริโภคนะครับคุณจะเลือกองค์ไหนก่อนน่ะในเมื่อถ้าเกิดเรามีพระให้เลือก2องค์องค์หนึ่งแม่เหล็กดูดติดอีกองค์ดูดไม่ติดนะครับตรวจอายุมาแล้วนะผ่านทั้ง2องค์เพื่อนๆจะเลือกองค์ไหนก่อน ก็ต้องบางคนก็บอกเลือกองค์ไม่ดูองค์ไม่ติดบางคนก็เลือกองค์ดูติดนะครับแล้วถามต่อมาคุณอยากได้พระที่สร้างในวัดหรือพระที่สร้างนอกวัดพระที่สร้างในวัดกับพระที่สร้างนอกวัดที่ไหนมวลสารจะเยอะกว่ากันนะครับแค่นี้ทุกคนก็หาคำตอบกันได้อยู่แล้วอ่าต่อมาแล้วเมื่อกี้ผมก็ข้ามข้ามไปนิดนึงในเรื่องของวัสดุที่เทียบเคียงผมก็ได้ปูนเก่าจากยอดเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์อันนี้มานะครับแล้วก็มาส่องให้เพื่อนๆดูเลยนี่ปูนที่มีอายุพันสมเด็จโตจริงๆนะครับเนื้อก็จะมีความฉ่ำนวลแล้วก็อันนี้คือปูนเก่าที่ยังไม่ได้ผ่านการแปลสภาพนะครับแล้วผมก็เอามาเทียบกับปูนเก่าที่ผ่านการแปลสภาพแล้วก็คือพระนางพญารุ่นที่องค์พระปฐมเจดีย์ได้มีวาระการจัดสร้างที่ชัดเจนก็คือเอาปูนเก่ามาสร้างพระใหม่องค์นี้เดี๋ยวผมเอาหลักฐานให้ดูอ่ะอันนี้นะครับเอาปูนเก่ามาสร้างพระใหม่เพราะมีเซียนหลายๆคนบอกว่าเอาปูนเก่ามาทำใหม่นะครับเนื้อมันก็เก่าคุณอย่าลืมว่าเวลาคุณจะทำเอาของเก่ามาเนี่ยคุณต้องหมักดินหมักปูนไว้ก่อนไหมถ้าต้องหมักไว้ก่อนนะครับคุณก็สร้างพระเนื้อดินกันมาเยอะมากมายนะครับเวลาคุณสร้างเนี่ยคุณสามารถที่จะตามมวลนี้เอามาผสมมิกแล้วเอามาปั้นลงไปในแบบเลยได้ไหมไม่ได้ต้องมีการหมักกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวเขายังต้องเอามาหมักเลยเอาดินจากธรรมชาติมาเอามาเสร็จปุ๊บมาตากแห้งเสร็จตำให้ละเอียดเสร็จเอาน้ำพรมปั้นขึ้นรูปเสร็จต้องเอาไปหมักดินลงไปในที่หมักอีกนะครับถึงจะมาสร้างพระได้ขบวนการนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่คือพระเนื้อผงนี่สมเด็จนางพญาเนื้อผงกับเบื้องเก่า155ปีสุดยอดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับวัตถุที่ผมเอามาสอนเพื่อนๆเนี่ยเป็นวัสดุที่มีวาระการจัดสร้างจริงขอบคุณครับคุณณรงค์ทองศรีชัดเจนครับแชร์แล้วครับไม่มีใครตั้งคำถามอะไรเลยครับตั้งคำถามได้นะกลับมาที่องค์พระนี่เราเอาปูนเก่ามาทำพระใหม่เนื้อมันก็จะไม่ได้เก่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเทียบซ้ายขวาให้ดูระหว่างปูนเก่าที่มาผสมใหม่กับเนื้อพระที่เก่าจริงๆ
แตกต่างกันไหมครับนี่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนไม่ใช่แบบเอามาแล้วมาบางคนบอกไอ้ของเก่าอายุเท่านู้นเท่านี้ใช่พระอะผมบอกเลยมันมีการสร้างมาตั้งแต่โบร้ำโบราณนะครับและมีการสร้างมาตั้งแต่โบร้ำโบราณเราจะแยกองค์ประกอบยังไงอะถ้าเรายังดูมวลสารไม่เป็นแล้วเราจะรู้ไหมครับว่าพระองค์ไหนของใครใครเป็นคนสั่งจัดสร้าง ถึงพระที่บางคนบอกเอ้ามีดูดติดเหมือนกันก็มาดูกายภาพอีกว่ากายภาพมันได้หรือไม่ได้คุณจะเร่งทำปฏิกิริยายังไงบอกว่าไอ้น้ำปูนทำแค่ไม่กี่สิบปีก็ทำได้คุณไปทำมาดูก่อนเนี่ยพระเนี่ยสร้างมาเอ้าวาระการสร้าง10 10 ปีได้แล้วนะครับองค์เนี้ยเนี่ยองค์เนี้ยสร้างมา10 ปีได้แล้วไปเปิดในกูเกิลดูก็ได้นะครับการบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์เมื่อกี่ปีที่แล้วนะครับแล้วพระองค์เนี้ยสร้างมากี่ปีแล้วเป็น10 ปีแล้วนะครับ เนื้อยังแบบไม่เห็นเท่ากันกับเนื้อที่เก่าจริงๆเลยอะแล้วผมก็มีพระนี่องค์นี้ดูตาเปล่าเก่าไหมครับตาเปล่าหลายๆคนมาบอกเก่านะแต่พอขึ้นกล้องเนื้อแทบไม่ต่างกับเนื้อ10 ปีที่ผ่านมาเลยแต่มันมีความเลอะเทอะมากกว่าเพราะไอ้ที่เลอะเนี่ยนะครับมันคือน้ำยาคือสารละลายที่มันพยายามทำให้มันดูเก่านะครับอาแต่พอเทียบกับองค์ที่เก่าจริงๆ ซ้ายมือคือองค์แท้ขวามือคือองค์เลียนแบบจากภาพแยกออกไหมถ้าแยกไม่ออกเดี๋ยวผมเซฟเหมือนหรือแตกต่างกันครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยพระที่แอบทำเก่ากับพระเครื่องที่เก่าจริงๆแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับส่วนผลทางเครื่องมือเนี่ยผมเอาให้เพื่อนๆดูเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ใครอยากจะศึกษาเข้าไปศึกษาได้ในเว็บไซต์ผมก็คือ Amulet ID นะครับในนั้นก็จะมีคนที่เป็นสมาชิกก็สามารถดูพระเพื่อนๆได้ตลอดนะครับจะโชว์อยู่ในหน้าเจ้าของพระในนั้นน่ะชัดเจนทุกอย่างมีผลตรวจกับเครื่อง XRF ทุกองค์นะครับแล้วภาพที่ปรากฏในเว็บไซต์ทุกองค์ก็เป็นพระองค์นั้นจริงๆสามารถจะสืบค้นที่ไปที่มาได้อย่างชัดเจนนะครับเนี่ยเพื่อนๆมีใครสงสัยอะไรไหมครับถ้ามีใครสงสัยอะไรตั้งคำถามมาได้เลยผมจะตอบคำถามทุกคำถามที่เพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับมีไหมครับ
ถ้าไม่มีคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปดูคลิปย้อนหลังที่ช่องยูทูบได้นะครับหรือใครไปตั้งคำถามไว้ในช่องยูทูบก็ได้นะครับผมจะเก็บรวบรวมแล้วก็รอเวลามาทำคลิปเพื่ออธิบายให้กับเพื่อนๆให้ชัดเจนอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับน้องคุณสิริกรนะครับบอกผมสิ้นสงสัยนานแล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากๆครับก็คนที่ศึกษามากับผมมานานๆเนี่ยผมจะมีหลักฐานมีการค้นหาประวัติศาสตร์นะครับที่ชัดเจนแล้วก็เอามาสอนให้เพื่อนๆได้รู้เรียนรู้เบื้องต้นนะครับคำว่าเรียนรู้เบื้องต้นก่อนที่จะไปใช้เครื่องมือระดับสูงต่างๆเอามานะครับทุกอย่างผมต้องมีความชัดเจน นะฮะผมจะไม่เอาตัวผมไปเสี่ยงกับคุกตารางแน่นอนนะครับเพราะ1ที่บ้านผมก็มีครอบครัวนะครับผมก็อยู่ร่วมกับทุกๆคนอย่างมีความสุขและผมอยากให้ทุกๆคนมีความสุขในการสะสมด้วยซ้ำไปเพราะอะไรคุณใครที่แบบจ้องจะมาทำร้ายผมอะนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะมาปรามาสผมหรือจะมาใส่ร้ายใส่ความผมอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณอยากได้ของแท้หรือของเก๊นะครับแต่ถ้าเกิดพ่อค้าที่ซื้อขายคุณจะขายของแท้หรือของเก๊มันเรื่องของคุณคุณจะตั้งราคาเท่านู้นเท่านี้มันเรื่องของคุณนะครับคุณสามารถทำเอกสารชี้แจงต่อสาธารณชนได้อย่างสิ้นข้อสงสัยมันก็คือประโยชน์ของคุณถูกไหมกับการกระทำที่ผมมาทำแบบนี้ผมเพื่ออะไรเพื่อรักษาศิลปะที่แท้จริงนะครับและสร้างมูลค่าที่แท้จริงมีการทำทุกๆอย่างบนพื้นฐานของข้อกฎหมายนะครับกฎหมายมีระบุไว้ตั้งนานแล้วมีขบวนการอะไรบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างแต่ในอดีตไม่เคยมีใครทำแล้วจนเป็นช่องว่างทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับผมบอกเลยว่าเป็นวงกว้างไม่ใช่แค่ในประเทศไปถึงต่างประเทศด้วยแล้วปัจจุบันเครื่องไม้เครื่องมือทุกๆอย่างสร้างมาเพื่ออะไรสร้างมาเพื่อค้นหาความจริงไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นอาวุธให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่จะมาคอยทิ่มแทงคนอื่นไม่ใช่คนที่สร้างเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการสะสมทุกคนอยากหาความจริงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับอย่างคุณพี่บุญธรรมนะครับสะสมเก็บพระแท้สบายใจครับอาจารย์เต็มเปี่ยมด้วยพุทธคุณด้วยครับใช่ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสามารถไปรับชมต่อได้ในช่องยูทูบตีแลบก่อสร้างนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ